ช่วงนี้ดอกจิกน้ำร่วงเต็มเลยนะครับแดงเต็มพื้นไปหมดเลยนะครับที่บ้านสลุงติงพัทลุงนะครับอันนี้ร่วงอยู่บนใบหม่อนนะนี่นะครับเพื่อนเห็นไหมเต็มไปหมดเลยนะครับช่วงนี้ดอกจิกน้ำนะเนี่ยนะครับเขาก็จะแดงๆประมาณนี้นะพอดีผ่านมาจะมาดูหม่อนที่ผ่านมาประมาณ21วันนะเห็นเขาร่วงอยู่ก็เลยสวยดีถ่ายเขาก่อนละกันนะครับเนี่ยนะครับจิกน้ำนะตอนกิ่งมาปลูกไว้หลายปีแล้วเหมือนกันนะเขาจะมีเป็นช่อๆนะครับแต่เดี๋ยวไว้ถ่ายเขาอีกทีอันนี้เอาแค่แบบนิดเดียวก็พอนะเนี่ยนะครับกีบก็จะบานๆแบบเนี้ยนะเป็นช่อยาวๆนะครับเดี๋ยวไปดูช่อเขาสักนิดนึงก็ได้นะครับช่อเขาก็ประมาณเนี้ยนะครับเพื่อนเนี่ยนะฮะแล้วเขาก็จะร่วงลงมานะเนี่ยนะครับจะเป็นแบบระยะลงมายาวๆแบบเนี้ยนะเนี่ยนะครับจะมีเยอะเลยเห็นไหมครับนี่นะอันนี้คือร่วงไปเยอะแล้วเหมือนกันนะครับแล้วเขาก็จะติดผลเป็นกลมๆนะครับเนี่ยใบเขาก็จะประมาณนี้นะถ้าแดงข้างต้นเนี่ยก็จะสวยมากๆนะเนี่ยครับจิกน้ำนะโอเคครับคร่าวๆนะครับผลก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนนี่นะครับจะเป็นลูกกลมๆแล้วก็ไปเพาะเป็นต้นได้นะนี่นะครับระยะลงมานะเต็มไปหมดนะครับช่วงนี้เดี๋ยวลองซูมดูนะเนี่ยนะครับเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยนะโอเคครับ